ในเนี้ยอันไหนแพงสุดดีกว่าตัวนี้มีประมาณ250ตัวในโลกซึ่งคนไต้หวันเก็บแล้วก็ประมาณ200 5-6มีแน่นอนครับ10,000โอ้โหจะเป็นลมตัวนี้ก็คือเป็นงานคอลแลบอีกชิ้นหนึ่งเหมาะแก่การสะสมครับเดี๋ยวหลังไมค์หายพี่ด้วย ตัวนี้นี่เมืองไทยน่าจะมีแค่12ตัวโอ้โหครับที่ญี่ปุ่นก็รีเซลกันอยู่ประมาณเกือบ40,000เกือบ40,000ใช่ครับเป็นลมละผมมีตัวนี้เปิดตัวมาแพงกว่าทุกตัวในนี้แน่นอนครับมีกี่ตัวในโลกคร่าวๆหลักประมาณ20ครับโอ้โห20ตัวในโลกราคาพี่ต้องถามพีเอสว่า 60,000 ขายไหมครับโดนไม่เท่าไหร่แต่ไม่แน่นะสวัสดีครับผมพบกับพี่เอสแคมป์ซาฟารีนะครับวันนี้ผมพามาดูบรรยากาศงานแบ็กดีไซน์ครั้งที่1เป็นเกียรตินิดนึงว่าทางแคมป์วันเชิญเรามาดูก็จะเป็นกลุ่มผู้รักงานของแบ็กดีไซน์นะครับทำไมเขาถึงใช้ยี่ห้อนี้เรามาจับดูก็ได้ครับเราลองดูด้วยตาก่อนผมว่าเราต้องยอมรับว่าดีไซน์ของเขาว่าตอนที่เข้ามาครั้งแรกครับช่วงวันละ3 ปีนะครับที่พี่ปั๊บนำสินค้าตัวนี้เข้ามาเนี่ยงานมันค่อนข้างที่จะแปลกตาสำหรับตลาดเมืองไทยครับครั้งแรกที่เราเห็นเนี่ยครับเราเห็นทางจากภาพถ่ายเท่านั้นพอหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจบินไปที่ไต้หวันเลยเพื่อไปขอเช็คดูคุณภาพของสินค้าซึ่งเขาบอกหลักการของผมอยู่ประมาณ3ข้อครับข้อแรกก็คือความหนาของชิ้นงานและความละเอียดของชิ้นงานคือเวลาขยับมันจะมีความมั่นคง2เนี่ยคือความกว้างของเก้าอี้เหมาะกับรูปลักษณ์ของคนไทยด้วยสภาพอากาศเขาจะห่วงเรื่องของคุณภาพของสินค้า outdoor ของเขาว่ามันสามารถคงทนได้นานแค่ไหนองศาของเก้าอี้ของการเก้าอี้นั่งแบ็คดีไซน์เนี่ยคุณจะรู้สึกว่านั่งสบายและไม่เมื่อยส่วนที่3เนี่ยที่เขาบอกผมด้วยความพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้ก็คือไม้โค้งครับทั่วไปรุ่นอื่นเนี่ยเขาจะใช้การเหลาของแบ็คดีไซน์เนี่ยจะใช้การดัดเขาเรียกว่าสตรีมไหมฮะน้องสตรีมไหมใช่ครับสตรีมคือไอความร้อนใช่ไหมฮะเอาน้ำรีดออกจากไม้คุณสามารถใช้ได้ไปเลยครับ10 ปี 20 ปีมันอยู่คงทนกับคุณอยู่นานคุณภาพมันเลยตามมาด้วยนะครับสมัยก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะผมซื้อ 4-5 พันจริงๆสมัยก่อนเป็นเบสิกแล้วเป็นสีอย่างเงี้ยครับตอนที่ก็ซื้อก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะมาถึงแพง 4-5 พันนี่ตกใจนะสำหรับเก้าอี้ผมอยากให้น้องปั๊บชี้ในเนี้ยอันไหนแพงสุดดีกว่าคงต้องเป็นเจ้าโน้ตบุ๊กอันนี้เพราะอะไรครับที่แพงสุดเรียกว่าเป็นรุ่นแรกๆของที่เขาผลิตมาแล้วเป็นแบรนด์แรกๆแบ็คดีไซน์มาคอลแลบตัวนี้มีประมาณ250ตัวในโลกซึ่งคนไต้หวันเก็บแล้วก็ประมาณ200ราคาตอนนี้มันเป็นราคาประเมินดีเซลความชอบและถูกใจ 5-6 มีแน่นอนครับ10,000โอ้โหจะเป็นลมแล้วมันเพิ่มขึ้นเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นงานคอลแลบอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเรื่องของลิขสิทธิ์การผลิตก็ซึ่งผลิตไม่ได้อีกแล้วผมคิดว่าตัวนี้เหมาะแก่การสะสมครับมันเป็นตัวนี้ครับเนื่องจากเป็นเสื้อผ้าครับแบรนด์เอเรียนของทางไต้หวันเขาก็สนใจแบ็คดีไซน์ที่จะมาคอลแลบออกพวกเสื้อผ้าแล้วก็เก้าอี้แล้วก็โต๊ะมันก็เลยถ้า X อะไรก็แพงหมดถ้าถูกต้องครับพี่พูดตรงๆเลยถูกต้องครับนี่คนเก็บใช่ไหมฮะเดี๋ยวหลังไมค์หายพี่ด้วยตัวนี้นี่เมืองไทยน่าจะมีแค่12ตัวโอ้โหครับที่ญี่ปุ่นก็รีเซลกันอยู่ประมาณเกือบ40,000เกือบ40,000ใช่ครับเป็นลมแล้วนะครับแล้วประมาณตัวไหนครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับจะผลิตแค่200ตัวแต่เอาจริงๆแล้วไม่ถึงครับจะมีแค่144ตัวครับผมอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ไม่น่าจะถึง80ครับผมโอ้โหครับสิ่งที่พี่จองไปพี่ได้นะครับได้บ้างพี่ได้ไหมครับผมได้ไหมไม่ครับผมได้ไหมได้ครับได้นะครับผมมีตัวนี้ Device Works เนี่ยคือเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นที่มาคอลแลบกับชิ้นงานต่างๆดังๆตัวนี้เปิดตัวมาแพงกว่าทุกตัวในนี้แน่นอนครับมีกี่ตัวในโลกคร่าวๆหลักประมาณ20ครับโอ้โห20ตัวในโลกซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำสินค้าของแบ็คดีไซน์เนี้ยเข้าไปให้มีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นด้วยครับราคาพี่ไม่เคยได้ราคาป้ายอย่างนี้ดีกว่าพี่ได้รีเซลอย่างเดียวต้องถามพีเอสว่า 60,000 ขายไหมครับโดนไม่เท่าไหร่แต่ไม่แน่นะจุดเริ่มต้นของงานนี้คือ
มันเป็นอะไรที่ผมและคุณบอยและทางกลุ่มของแคมป์วันกรุ๊ปได้พูดคุยกันเราควรจะรวมตัวกันสักครั้งหนึ่งลูกค้าที่เข้ามาหรือว่าสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยได้ทราบถึงว่าชิ้นนี้มีที่มายังไงมีการสะสมยังไงมันจึงเกิดงานนี้ขึ้นมาครับเพราะว่าจุดประสงค์จริงๆที่เราจัดงานตัวแคมป์วันแล้วก็ในส่วนของแบ็คดีไซน์ไทยแลนด์ครั้งที่1เนี่ยเราต้องการจะให้ลูกค้า2กลุ่มนะครับเข้าถึงกลุ่มแรกเนี่ยแน่นอนกลุ่มที่เป็นคนที่ใช้สินค้าแบ็คดีไซน์อยู่แล้วเนี่ยได้มารวมตัวกันส่วนในส่วนที่2คนที่ไม่เคยรู้จักแบ็คดีไซน์เราอะครับจัดงานเนี่ยบนธีมที่ว่าเราเอาประวัติเอาที่มาที่ไปนำสินค้าสตอรี่ก่อนสตอรี่ทุกอย่างซึ่งสตอรี่ตัวเนี้ยเป็นข้อมูลที่ผมว่าเราไม่สามารถที่จะหาอ่านได้ทางอินเทอร์เน็ตเพราะเราไปขอจากทางแบ็คดีไซน์ไต้หวันมาเลยขอข้อมูลที่ถูกต้องความประวัติความเป็นมาลายเก้าอี้สินค้าแต่ละตัวอินสปิเรชันเกิดจะยังไงเพื่อจะได้ให้ข้อมูลเนี่ยให้คนที่ไม่ได้ใช้สินค้าแบ็คดีไซน์เนี่ยได้รับทราบรับรู้วันนี้เก้าอี้อย่างเดียวนะถ้ามองด้วยสายตาพี่ปั๊บคิดว่าในสายตาพี่ปั๊บเนี่ยเก้าอี้มีกี่ตัวเอ่ยอะน่าจะประมาณ300โอ้โห300 บวกลบครับ300คนบอกอาจจะดูเยอะจริงๆแล้วแบ็คดีไซน์เนี่ยปีหนึ่งสั่งได้ประเทศไทยได้กี่ตัวดีวะในการสั่งสินค้าแบ็คดีไซน์เนี่ยขั้นต่ำเลยครับพูดเลยครับ1ปีคุณรอได้ไหมถ้าคุณรอได้เราเปิดให้จองครับไม้ของเก้าอี้ครับหลักๆจะมี2ส่วนคือจะเป็นไม้โอ๊กกับไม้แอสซึ่งไม้ของเขาครับเอามาจากประเทศอเมริกาเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพมันเลยนำมาซึ่งเวลาที่มันจะค่อนข้างนานนิดนึงสิ่งที่จัดมาวันนี้ดีใจไหมครับที่ผมในมุมของผมนะมองว่าประสบความสำเร็จมันเป็นบันไดก้าวแรกสำหรับเราภูมิใจในทีมงานของเราเห็นแล้วเราชื่นชมมากครับต่างประเทศเนี่ยอย่างไต้หวันเองรวมเก้าอี้กันถ่ายรูปอะครับก็ไม่แค่ทำไม่กี่ตัวแต่เมื่อวานเนี่ยนับด้วยสายตาคร่าวๆนะครับอย่างที่พี่ปั๊บแจ้งครับประมาณ300ตัวแสดงว่าคอลเลกเตอร์นักสะสมหรือว่าคนที่ใช้รักในแบรนด์แบ็คดีไซน์ครับประเทศไทยครับรักแบ็คดีไซน์ขนาดไหนก็เมื่อวานก็มีการขอบคุณมีเมสเซจจากทางแบ็คดีไซน์ไต้หวันมาขอบคุณแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ว่าแฟนๆเมืองไทยเนี่ยรักแบรนด์เขามากขนาดนี้ถึงได้รวมตัวกันได้ขนาดนี้เหมือนเกินกับเราเนาะว่าปีหน้าเขาอยากจะมาร่วมกันด้วยตั้งแต่ผมเห็นมานะครับที่กลางอยู่บนพื้น300ตัวเนี่ยไม่มีตัวธรรมดาเลยคุณต้องเป็นแฟนพันธ์แท้ที่เอาลิมิเต็ดมาโชว์กันอันนี้ไม่รวมกับสินค้าอื่นนะฮะผลิตภัณฑ์ของแบ็คดีไซน์มีหลายอย่างนะครับมีโต๊ะมีเก้าอี้มีแม้กระทั่งขาตะเกียงนะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่ชอบแบรนด์เขามากเสน่ห์ของการแคมป์ณปัจจุบันตอนนี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มาอยู่อีกโลกหนึ่งเราได้หลีกหนีจากสิ่งจำเจสิ่งที่เราต้องพบปัญหาต่างๆมาใช้ชีวิตกับตัวเองกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างไปจะฟังตลอดว่าธรรมชาติบำบัดมันคืออะไรมันจะอยู่สงบมันจะสนุกจริงไหมถ้าลองได้มาสัมผัสนะครับความสงบของสิ่งรอบข้างเสียงหัวเราะเล็กๆน้อยๆของเพื่อนฝูงอาจจะมีดนตรีเบาๆคลอนิดนึงเราเอาเวลามาทำกับข้าวกับครอบครัวนะครับกับเพื่อนฝูงที่เรารักกับภรรยาเรากับลูกเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆโลกใบนี้มันมีมิติที่กว้างที่เรายังไม่เคยไปสัมผัสคนที่คิดว่าอยากจะเข้ามาเห็นเพื่อนฝูงเห็นรูปถ่ายใน IG Facebook มันจะลำบากไหมฉันต้องมีอุปกรณ์มากมายขนาดนั้นหรือเปล่าแต่เล็กๆครอบครัวเล็กๆอุปกรณ์ไม่ได้แค่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตในแคมป์เนี่ยผมว่าความสุขมันเท่ากันครับถ้าเราคิดว่าตัวเองมีความสุขเท่าไหร่ก็พอครับในส่วนของที่นี่เนี่ยเราก็จะมี2บรรยากาศให้เลือกก็คือเป็นบริเวณร่มๆริมน้ำนะครับโซนอยู่ด้านในแล้วก็เป็นลานกิจกรรมเป็นลานแบบเน้นโชว์ของถ่ายรูปนะครับก็คือบริเวณด้านนอกนี้ครับผมจริงๆเลยก็คือมาพักผ่อนจริงๆเลยไลฟ์สไตล์คือมาพักผ่อนเล่นน้ำนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะนำอาหารมาทำนะครับมีเมนูต่างๆที่แบบบอกตรงว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำกันนะฮะมีพิซซ่ามีสเต็กหรือว่ามีการย่างอะไรที่มันแบบว่าพิเศษมากกว่าอยู่บ้านนะฮะแล้วก็การดิฟกาแฟต้มกาแฟหรือว่าจะทำกาแฟในรูปแบบต่างๆที่แบบต้องบอกเลยว่าผมอยู่ที่นี่เองผมไม่ใช่สายกาแฟคอกาแฟจะได้เห็นอุปกรณ์แบบแปลกๆเยอะมากจนแบบมันมีมากเหนือมากกว่าดิฟมีมากเหนือกว่าการใช้มอคค่าพอตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนำมาแปลกๆให้แลกชมความรู้กันนะครับฝากเตือนนิดนึงในเรื่องของการมาแคมป์
สิ่งสำคัญสุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการมารยาทในการใช้พื้นที่ส่วนรวมนะครับผมก็คือเราต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะฮะรักษากฎของแต่ละพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีมาตรฐานอยู่แล้วที่เรารู้กันอยู่ก็ลองศึกษากฎต่างๆของแต่ละลานรักษาสิ่งแวดล้อมครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดเราเข้ามายังไงสะอาดยังไงเราเคลียร์เราเก็บพื้นที่ออกไปเราเก็บเต็นท์ออกไปแล้วก็คืนพื้นที่เขาให้สะอาดเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับผมต้องบอกก่อนว่าทำเนี่ยคือไม่ได้ทำเพราะธุรกิจเราทำเพราะว่าเราเป็นคนชอบแคมป์ก็เลยอยากทำเพื่อให้มีพี่น้องคอเดียวกันอยากจะเข้ามานั่งมากางแล้วมานั่งคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของอุปกรณ์แคมป์ ผมประทับใจคำพูดพี่ต้ามากเลยเขาทำไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรแต่เขาคือสิ่งที่เขาได้คือความสุขวันนี้สิ่งที่ทุกคนมาเนี่ยวันนี้ผมคิดว่ามาทั้งลานกางเต็นท์ที่สวยงามแล้วก็มาเห็นอุปกรณ์ของพี่ปั๊บนะครับผมว่าทุกคนมีความสุขนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับแคมป์วันแล้วก็ออกแคมป์นะครับ ได้ครับผมขอบคุณครับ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  สวัสดีครับภูมิประเทศเราเนี่ยมันเหมาะกับการกางเต็นท์มากทะเลภูเขาน้ำตกลานกางเต็นท์ก็ราคาไม่แพงทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างได้ไวมากชาวบ้านก็เอากาแฟมาขายได้ขายข้าวกล่องไปตรงหมู่บ้านไหนมันเจริญหมดแล้วคนเล่นแคมปิ้งเนี่ยขยะชิ้นหนึ่งนะฮะเขาเก็บใส่ถุงพลาสติกและกลับมาทิ้งที่บ้านนี่คือนิสัยคนไทยน่ารัก